ชมทีวีมุสลิมไทยแลนด์ 24 ชั่วโมง ผลิตโดยมูลนิธิเพื่อคุณธรรม ให้ความรู้สู่คุณธรรม นำสันติสุขบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับด้วยกับความโปรดปรานด้วยกับความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับที่ในวันนี้นะครับเราได้มีรายการพิเศษในเรื่องราวของการต้อนรับแขกพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยมมาเยือนนะครับจากประเทศมาเลเซียซึ่งก็เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องการบริหารการจัดการโดยเฉพาะองค์กรของมุสลิมเราณวันนี้นั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีองค์กรหรือตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการดูแลในการบริหารการจัดการแล้วถามว่าในสิทธิของมุสลิมเราหรือการอยู่ร่วมกันของมุสลิมเราจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็ถือว่าเราได้รับเกียรตินะครับจากสมาพันธ์ที่ปรึกษาองค์กรอิสลามแห่งมาเลเซียนะครับมาเยี่ยมมาเยือนแต่ว่าวันนี้ครับสิ่งที่ผมเองเนี่ยคงจะขาดไม่ได้ก็คือผู้ที่จะเป็นล่ามผู้ที่จะให้การเชื่อมโยงกับองค์กรนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนที่ติดตามแล้วก็เข้าใจกันนะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์ฟาวซีเยนานะครับซึ่งท่านเองนั้นเนี่ยก็ได้เป็นผู้ที่นำพาคณะนี้นะครับมาเยี่ยมในส่วนของทีวีมุสลิมก็ถือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับในองค์กรทีวีของมุสลิมในประเทศไทย4แห่งที่มีบทบาทในการเผยแพร่ในเรื่องราวของศาสนาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไวท์ชาแนลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TMTV หรือยาตีมทีวีก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นองค์กรมุสลิมที่เป็นองค์กรที่โชคดีนะครับในเรื่องราวของการเผยแพร่เรื่องราวของศาสนานั้น24 ชั่วโมงถือว่าดีกว่าในหลายๆประเทศที่ผ่านมาถึงแม้บางประเทศเองเนี่ยจะมีมุสลิมจำนวนมากแต่การให้โอกาสหรือการได้โอกาสนั้นเนี่ยถือว่าประเทศไทยก็เป็นที่โปรดปรานที่เรานั้นได้รับครับคงต้องมาทักทายมาเรียนถามท่านอาจารย์ฟาวซีเยนาครับท่านอาจารย์ฟาวซีเยนาครับทักทายกับพี่น้องครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็คิดถึงทีวีมุสลิมนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเราเคยร่วมงานกันมาก่อนเคยร่วมงานกันนะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสนำคณะถือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวอิสลามนะครับในชั้นแนวหน้าเป็นองค์กรมาปิมก็คือสมาพันธ์ที่ปรึกษาองค์การอิสลามแห่งมาเลเซียนะครับพี่น้องทางภาคใต้หรือสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเราได้มีการร่วมมือกันกับองค์กรนี้ด้วยในการช่วยเหลืออะไรต่างๆวันนี้ประธานของท่านนะครับประธานใหญ่ก็คือ Presiden ของมาปิมเนี่ยนะครับก็คือเจกูมูฮัมหมัดอัซมีเจกูมูฮัมหมัดอัซมี sebagai Presiden Mapim ครับผมแล้วdan Ustaz Ahmad Tirmizi ครับผม pada Mapim juga Y Presiden อยู่ในส่วนของอยู่เป็นรองประธานนะครับรองประธานก็เดินทางมาด้วยในโซนของรัฐเคดาหรือทางรัฐกรันตันนะครับแล้วก็อุสตัดมุซัดดักนะครับอุสตัดถือว่าเป็นตัวแทนมาปิมภาพรวมนะครับที่จะมาคุยในเรื่องของการศึกษาให้กับเรานะครับอาจารย์กบิดครับผมคงต้องเรียนถามนะครับผ่านท่านอาจารย์ฟาวซีเยนานะครับในเรื่องขององค์กรนี้เนี่ยสมาพันธ์นี้เนี่ยมันมีบทบาทอย่างไรครับในส่วนของประเทศมาเลเซียเองนะครับมันมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับในส่วนของพี่น้องมุสลิมที่เราได้จัดตั้งในส่วนของสมาพันธ์นี้ขึ้นมาครับYa, saudara yang dikasihi sekalian, dan saya bersama dengan Cikgu Azmi dan Ustaz Musaddak dan Ustaz Ahmad Tirmizi untuk nak cakap dengan saudara yang boleh bertutur dengan bahasa Melayu ni, dan terutama dalam tiga wilayah ataupun setengah daripada di Bangkok ni, di Patum Tani, di Nontaburi itu boleh dia bercakap dengan bahasa Melayu. Ini dia dengan Ustaz Kabir tu dia katanya peranan untuk nak kenalkan Mapim tu. Apa kerja Mapim dan peranan dia dalam negeri Malaysia dan juga di medan antarabangsa. Apa peranan dia? Okay. Mapim adalah sebuah badan masyarakat yang bermula daripada tahun 2006 dan gagasan kita adalah untuk berusaha bagi menyatukan pelbagai badan-badan Islam yang ada di Malaysia menghadapi pelbagai cabaran umat Islam yang ada di Malaysia. Yang keduanya, kita juga melihat masalah-masalah umat Islam di luar negara, iaitu di peringkat antarabangsa,
khususnya contohnya Palestin pasti adalah isu yang sangat besar. Kemudian tu banyak isu-isu umat Islam yang tertindas di banyak negara yang lain seperti di Myanmar. Lepas tu kita melihat juga di Eropah, kita tengok umat Islam di Afrika. Sementara ada juga kawasan konflik macam di Afghanistan, di Iraq, di Suria. Jadi kita juga melihat masalah-masalah di sana dan di kawasan ASEAN kita bergerak aktif untuk berhubung dengan banyak pihak-pihak badan-badan Islam di kawasan ASEAN ini, di 10 negara ini. Dan kita sentiasa mengadakan pertemuan, pertukaran maklumat dan juga kempen-kempen bersama. Jadi matlamat MAPIM secara asasnya ialah untuk mengembalikan maruah umat Islam dan juga mendidik umat Islam supaya kembali kepada Islam secara secara menyeluruh. Itu matlamat. Yaครับก็สิ่งที่ท่านประธานใหญ่ของมาปิมได้นำเสนอนะครับก็คือว่าองค์กรนี้เนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2006 นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมและสนับสนุนองค์การต่างๆหรือองค์กรในการพัฒนาสังคมที่ประเทศมาเลเซียเพื่อเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเขาในการเคลื่อนไหวอิสลามโดยเฉพาะในการฟื้นฟูประชาชาติในประเทศมาเลเซียนะครับนอกเหนือไปจากพันธกิจในการฟื้นฟูประชาชาติในประเทศมาเลเซียแล้วนะครับเขาก็ยังมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ถูกธรรมอย่างประเทศปาเลสไตน์ซีเรียเหล่านี้เนี่ยเขาถือว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับก็พยายามที่ให้คำปรึกษาให้กับองค์การในประเทศมาเลเซียให้เห็นคุณค่าแล้วก็ให้เกิดความสำคัญว่าเราจะต้องช่วยพวกเขาในด้านมนุษยธรรมในทุกรูปแบบนะครับนอกเหนือไปจากการให้ความสนใจทางด้านองค์กรประเทศที่ถูกกระทำแล้วนะครับก็เขาให้ความสนใจในกลุ่มประเทศที่มีความขัดแย้งด้วยนะครับอย่างประเทศอิรักประเทศอัฟกานิสถานประเทศที่มีความขัดแย้งในระดับของโครงสร้างหรือผู้นำหรือที่เราเห็นกันบนหน้าจอทีวีในเรื่องของสถานการณ์โลกเนี่ยนะครับเพื่อจะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นแล้วก็มาพัฒนาแล้วก็หาท่าทีในการที่จะมีส่วนร่วมทั้งหมดนั้นเพื่อเป้าหมายในการที่จะยกระดับความเป็นอิสลามที่บริสุทธิ์นะครับพยายามที่จะเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อปกป้องเกียรติยศหรือเกียรติศักดิ์ศรีมุสลิมในมาเลเซียแล้วก็เกียรติศักดิ์ศรีของมุสลิมในนานาชาติด้วยนะครับครับผมถ้ามมองว่าถามนิดนึงนะครับถ้าไม่มีองค์กรนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวมาเลเซียหรือว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นยังไงลองครับkalau tak ada badan MAPIM ni apa nak berlaku di Malaysia kalau ketiadaan MAPIM di Malaysia tu apa nak berlaku di Ya MAPIM ni kita melihat pelengkap dia bukan mengganti mana-mana badan kita nak melengkap oleh kerana kita ada lebih kurang 3,000 badan-badan Islam yang berdaftar di Malaysia. Ada yang belia, ada yang ulama, ada yang muslimah dan sebagainya. Tetapi 3,000 tu ada yang aktif, ada yang tidak aktif. Jadi padahal kita banyak isu-isu yang kita hadapi, isu ekonomi umat Islam, isu kebajikan, pendidikan, isu politik dan sebagainya. Dan suara kita tu tak dapat bersatu. Jadi kalau MAPIM tidak ada, barangkali usaha untuk menyatukan suara umat Islam berhadapan dengan cabaran-cabaran ini mungkin tidak kuat berlaku. Tapi bila ada MAPIM, nampaknya rujukan tu datang kepada MAPIM untuk bertanya macam mana kita bertindak, umpamanya contoh isu yang berkaitan dengan masalah moral. Ya. Jadi mereka datang kepada MAPIM, mari kita adakan satu desakan bersama. Kemudian berlaku isu yang berlaku di umat Islam di Palestin, Myanmar. Mereka datang kepada kita. Jadi saya kira di situlah peranan MAPIM. Kalau MAPIM tidak ada, barangkali usaha ni tidak sangat berlaku. Itu kepentingan MAPIM. ครับก็ความสำคัญในเรื่องของการเป็นอยู่ของมาปิมเนี่ยก็จะมีผลต่อประเทศมาเลเซียนะเขาบอกว่าเพราะประเทศมาเลเซียเนี่ยมีองค์การมุสลิมหรือองค์กรที่ร่วมกันพัฒนาเพราะประเทศเขาเนี่ยมีมุสลิมเป็นส่วนใหญ่นะไม่เหมือนประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่มีองค์กร 3,000 องค์กรที่ลงทะเบียนนะกับภาครัฐในการที่จะเคลื่อนไหวในเรื่องของการฟื้นฟูในทุกภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนของเศรษฐกิจภาคส่วนในเรื่องของการศึกษาหรืออีกหลายๆพันธกิจ
ซึ่งทุกคนเนี่ยต่างคนต่างทำแล้วก็จะมีเป้าหมายของตนเองในการพัฒนา ครับ แต่บางครั้งบางคราวเนี่ยมันไม่ถึงจุดที่จะเป็นจุดร่วม การเชื่อมโยงให้มัน อะไรอย่างนี้ ได้ประสิทธิภาพ ใช่ ครับ การที่จะทำให้เขามีจุดร่วมกัน ว่าถึงคราวหนึ่งเนี่ยของเขาเนี่ยหาจุดร่วมว่าประเด็นนี้เราจะทำอย่างไร ครับ พอเจอถึงประเด็นนี้จะทำอย่างไรแล้วเนี่ยมันก็จะคิดถึงองค์กรที่จะต้องมีองค์กรหนึ่งที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่จะมัดองค์การเหล่านั้น แล้วก็ทุกคนก็ให้ความเคารพในมติถือว่าเป็นการตั้งยติแล้วก็ให้เกิดมติให้ได้ในการร่วมมือในภาคส่วนต่างๆ ที่เป็นองค์การมุสลิม ฉะนั้นการเกิดมาของมาปิมเนี่ยมีส่วนในการช่วยเหลือมาเลเซียเป็นอย่างมาก เพราะเขาถือว่าเป็นองค์กรที่มีบทบาทเชื่อมโยงมากกว่าที่จะเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทน เขาไม่ได้เป็นตัวแทนเหมือนเป็นองค์กรใหม่ขึ้นมา แต่เป็นองค์กรที่มีบทบาทเพื่อให้คนได้มีเวทีมาคุยกัน อัลฮัมดุลิลลาฮ์ อย่างเช่น พอประเด็นนี้มันไม่ลงรอยกัน ประเด็นเศรษฐกิจมันไม่เคลียร์ประเด็นของครอบครัวประเด็นนี้มันไม่เคลียร์ ครับ แต่คุณสามารถจะมีเวทีแล้วก็มาคุยกันในวงขององค์การต่างๆที่มีความคิดแตกต่างกัน แล้วก็ด้วยความเป็นมืออาชีพของประธานความเป็นมืออาชีพของความเป็นองค์การที่จะทำให้องค์การเนี่ยก็เลยได้รับการเชื่อถืออเพราะทางภาครัฐด้วยช่วยถือด้วยนานาชาติด้วยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องทำงานเป็น professional มากขึ้น ความเป็นมืออาชีพเนี่ยจะไม่ทำแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ โอ้โหผม ำ ว่า ทำแป๊บเดียวแล้วก็เลิกอะไรเงี้ ถ้าย เปรียบเหมือนกับประเทศไทยยังถือว่ายังอ่อน ครับ แออยู่มากเลยนะครับ ก็ ถึงแม้จะมีองค์การของ ครับ สำนักจุฬาราชมนตรีก็ตาม ครับ แต่หรือ ครั ว่า บ องค์กรอีกหลายๆองค์กรแต่ว่ารู้สึกว่าอ่อนแอนะ ครับ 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 ผม ซึ่งทางสำนักจุฬาราชมนตรีดีตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยทางสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม หรือ Jaringan Bantuan Kemanusiaan ที่เข้ามา มักตับ เชื่ ชั อย ม คุลอิสลามเนี่ยก็ทางชัยคุลอิสลามเองของไทยเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ในการทำให้องค์กรต่างๆ มาอยู่ร่วมกันแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย ใช่ พี่น้องอาจจะบางท่านอาจจะ ได้ รู้ ยิน ไม่รู้ ข่ว บ้าง แล้วครับ นะครับก็องค์กรก็มาร่วม เพื่อที่จะมีเวทีร่วมกันในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่เป็นประเด็นร่วมที่ทุกคนตั้งคำถามก็เริ่มมีแล้วนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และอย่างของไทยเราเนี่ยเชื่อมโยงกับมาเลเซียยังไงจะมีองค์ ครั ก บ รไหนเชื่อมโยงไหมอย่างเช่นองค์มาปิ้นเนี่ย อืม จะมาเชื่อมโยงกับองค์กรของไทยอย่างไร หรือองค์กรของไทยมีองค์กรไหนที่เข้าไปเชื่อมโยง หรือเขาทราบข่าวว่าแค่นี้แต่ของเขามีบทบาทที่ดี แต่ของเรายังไม่เต็มที่นักเนี่ยมีองค์กรไหนที่เชื่อมโยงกับ Dekat, มาปิ้น apa dia kita nak hubungkan dengan badan-badan dari Thailand ni. MAPIM ni ada orang panggil matlamat untuk nak hubung dalam badan-badan organisasi yang luar negeri terutama Thailand ni. Kita ada cara macam cara dia. Ustaz Tarmizi juga Ya, boleh okey. kongsi. Ya, Dan boleh. Kita bisa bagi sedikit je. Memang kita sekarang ni sedang membuat satu macam dia panggil All ASEAN Humanitarian Network. Ya. All ASEAN Humanitarian NGOs Network. Iaitu jaringan kemanusiaan, NGO kemanusiaan ASEAN. se-ASEAN. Se-ASEAN. Itu sedang kita buat dan Thailand antara yang sangat kuat perhubungan kita dan Ustaz Tarmizi boleh berikan sedikit maklumat. Okey, sebelum Ustaz Ahmad Tarmizi terjemah tadi เขาบอกว่าเจ้าอัซมีบอกว่าสิ่งที่เขากำลังตั้งใจจะทำในเรื่องความร่วมมือระดับนานาชาติหรือประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือ ครับ เขามีพันธกิจหนึ่ง เราเรียกว่าการจัดตั้งองค์กรเครือข่าย หรือสภาเครือข่ายด้านมนุษยธรรมนานาชาติ หรือด้านมนุษยธรรมอาเซียนนะครับคืออาเซียนทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะพูดคุยในเรื่องของมนุษยธรรม ซึ่งองค์กรมาปิมเนี่ยก็กับเพื่อเรื่องนี้อยู่ ซึ่งอุสตาดอาห์มัด ตันวีซีนี่ก็จะได้เสริมเรื่องนี้นะครับ โอเค silakan tambah lagi. Kita melihat perhubungan di antara umat Islam di Malaysia dan di Thailand, hubungannya itu sudah sekian lama dan perlu diperkembang dan diperkukuhkan lagi. Jadi peranan MAPIM bersama dengan badan-badan Islam di sini sudah pasti sangat penting kerana kita melihat ada perkara-perkara yang dapat dikongsi bersama. Ada umat Islam ataupun badan-badan Islam di Malaysia itu sudah pun bergerak dalam pelbagai bidang, khususnya pendidikan dan sebagainya. Dan juga kita melihat umat Islam di Thailand juga ada kekuatan yang sudah dibina sejak sekian lama dari segi dakwah bihal dan dakwah kepada non-Muslim dan sebagainya. Ya. Jadi
kesepaduan ini perlu diperkukuhkan. Ya. Dan insya-Allah dalam langkah yang seterusnya sudah pasti perlu ada lagi jaringan-jaringan yang kita bina, dan kita juga mengucap ribuan terima kasih kepada badan-badan Islam di Thailand yang saya melihat mutaakhir ini mereka begitu bersungguh-sungguh untuk mengadakan hubungan. Dan saya mengucapkan khusus terima kasih kepada badan-badan Islam yang telah membantu umat Islam di Malaysia yang ditimpa musibah banjir pada baru-baru ini di Kelantan. Dan itulah yang saya pesankan, ukhuwah itu sangat-sangat tinggi kemesraannya, sehingga kan saudara di Thailand telah bersusah payah memungut derma, mengutip sumbangan, dan kita telah dapat menyumbang sumbangan-sumbangan itu kepada mangsa-mangsa umat Islam banjir yang berlaku pada pertengahan bulan Disember yang lalu. Dan ukhuwah itulah yang sangat-sangat kita rasai ia adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita memperkukuhkan lagi kekuatan umat Islam khususnya di ASEAN ini. Ya. ก็สิ่งที่อาจารย์อะห์มัด ตัลมิซีเนี่ยนะครับได้เสริมให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ทุกท่านเนี่ยนะครับว่าเขาบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขามีจุดแข็งของเขาอยู่แล้วเขาทำเรื่องของเขาอยู่แล้วมาเลเซียก็มีจุดแข็งมีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนตามเป้าหมายพันธกิจของเขาประเทศไทยเองก็มีความเข้มแข็งนะในการขับเคลื่อนในเรื่องของการฟื้นฟูอุมมะห์ในแต่ละประเทศนะครับฉะนั้นการเชื่อมโยงโดยเฉพาะในภาคหลังเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยเขามองว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งมากขึ้นเพราะเขาเห็นการร่วมมือขององค์กรหรือความเป็นองค์กรเนี่ยเป็นการเปิดตนเองเพื่อที่จะร่วมมือกับนานาชาติมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งในช่วงของกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราจะพบว่าทางภาคใต้ของเราประสบอุทกภัยและที่รัฐกลันตันก็ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่มากๆและด้วยพวกเราที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่มากกว่ารัฐเขาด้วยซ้ำนะ ในการที่จะขอบริจาคแล้วก็ทุกคนนี่ก็ให้บริจาคกันจริงจังมากนะครับเขาก็เลยรู้สึกซาบซึ้งมากกับคนไทยนะครับที่คือรักมนุษยธรรมนะครับเห็นพี่น้องทางกลันตันทางภาคใต้ของเราได้ประสบภัยก็นำสิ่งต่างๆความที่เป็นชาวโมบนเนี่ยนะครับได้ร่วมกันบริจาคแล้วก็ผ่านองค์กรที่ไปขับเคลื่อนในต่างประเทศด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เขาอยากขอบคุณนะครับครับผมเอาละครับทีนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับก็อยากจะเรียนถามว่าในส่วนนั้นเราทราบถึงบทบาทและก็หน้าที่ขององค์กรมาปิดแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยภารกิจต่างๆที่เดินทางมาประเทศไทยเนี่ยเป็นภารกิจในด้านไหนครับที่เดินทางมาประเทศไทยโดยตรงที่มีเป้าหมายเดินทางมาศึกษาดูงานหรือว่ามาศึกษาในองค์กรทีวีมุสลิมต่างๆครับครับ itu nak tambah lagi Ustaz Musaddaq boleh tambah dan tentu selepas itu nak Cikgu Azmi ceritakan bahawa peranan ataupun kerja penting yang datang ke Thailand kali ini ada buat apa, ada kempen special apa dia nak buat. Tapi dari segi pengajian saat itu pengajian dan yang Ustaz Musaddaq datang sekali ini untuk tujuan apa? Kerana lihat-lihat. Saya daripada PAS, sebuah parti Islam yang lama di Malaysia, dan penumpuan PAS ini bukanlah sekadar politik semata-mata, masuk pilihan raya semata-mata, tapi dia menjuruskan kepada medan dakwah, medan kebajikan, medan tarbiyah, pendidikan dan sebagainya. Jadi kehadiran kami pada rombongan daripada Malaysia pada 2-3 hari ini adalah untuk melihat sejauh mana kebajikan yang dibuat oleh badan-badan Muslim di Thailand, dan kemarin alhamdulillah kita melihat sebuah NGO Yayasan Hamzah kemarin telah membina klinik, membina hospital sendiri untuk kebajikan rakyat secara Muslim, dan benda ini bagi PAS belum sampai ke peringkat itu lagi walaupun kita agak lama,
tapi kita nampak menjuruskan kepada politik. Jadi dengan lawatan kemarin ini, saya rasa terbuka hati untuk nak memanfaatkan program ini untuk nak bawa balik ke Malaysia lah. Tapi harapan tu cukup besar dan memerlukan belanja yang cukup besar. Walaupun di sudut pendidikan, kami di Malaysia khususnya PAS ini sudah banyak membuka pusat-pusat pendidikan. Jadi kebajikan ini masih lagi kurang dan kita akan tumpu kepada kebajikan rakyat khususnya. ครับก็เดี๋ยวเวลาเราจะไม่เยอะแล้วในช่วงนี้ที่จะคุยกับท่านผู้ชมนะครับก็เป็นการสรุปของเขาแล้วก็จะให้เชคกูเนี่ยได้พูดถึงในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาครั้งนี้เขามีแคมเปญอะไรแล้วก็จะให้เขาจบสุดท้ายตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็สิ่งที่อุสตาด มุซัดดักได้นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวในเชิงการเมืองนะครับเพราะท่านเองก็มาจากพรรคอิสลามพรรคหนึ่งที่กลันตันนะครับแล้วก็ที่กระดาที่อะไรที่มาเลเซียโดยรวมเนี่ยนะครับก็เคลื่อนไหวในเรื่องของการเมืองแต่การเมืองของเขาเป็นการเมืองที่นำอิสลามเข้ามานะครับแล้วก็สนใจการเคลื่อนไหวในเชิงการกุศลในประเทศไทยซึ่งเขาเนี่ยจะไปขยายผลในรัฐของเขามองว่ามุสลิมทำอะไรมุสลิมไทยทำอะไรเยอะในเรื่องของนโยบายเชิงโครงสร้างการให้ประโยชน์ให้กับมุสลิมเนี่ยทำอะไรได้เยอะมากเขาก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งที่เขาจะกลับไปประยุกต์ในประเทศของเขาในการเคลื่อนไหวในเชิงโครงสร้างของการเมืองอย่างนี้นะครับก็สุดท้ายเนี่ยก็อยากให้ท่านประธานมาปิ้นเนี่ยให้ข้อแนะนำให้การ4 เพราะว่าได้ไปเยี่ยมเยือนนะครับองค์กรของมุสลิมเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ White Channel ของ TMTV ของจัติมทีวีหรือองค์กรมุสลิมอื่นๆสำนักจุฬาราชมนตรีก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของทีวีมุสลิมเนี่ยมีอะไรจะแนะนำหรือมีอะไรอยากจะบอกกล่าวในส่วนของสิ่งที่พบในประเทศไทยหรือสิ่งที่ควรจะเป็นข้อแนะนำในการต่อยอดต่อไปครับ terakhir bahwa campaign sekarang dan juga nasihat bagi selepas kita pergi lihat-lihat tempat badan-badan ataupun media-media kita nampaknya apa yang kita nak nasihatkan peminat kita lihat sekarang ni. Terima kasih. Kedatangan kami ini seperti yang disebut oleh Ustaz Musaddak dan juga Ustaz Matarul Mizi adalah untuk kita memperkayakan lagi cara dan juga dakwah yang dibuat di Thailand dengan keadaan yang terbatas di Thailand, tapi kita juga mahu berkongsi. Sementara itu kita juga datang di sini adalah untuk menjalinkan silaturahmi yang diperkuatkan, diperkukuhkan, kerana memang umat Islam sangat perlu kepada banyak perhubungan, dieratkan lagi kerjasama. Jadi itu tujuan yang kedua. Tujuan yang ketiga ialah kempen yang kita nak lakukan, iaitu kempen kemanusiaan yang sekarang ni sangat-sangat mendesak. Sekarang kita ada masalah kempen kemanusiaan dari segi konflik, negara yang berkonflik di mana umat Islam terlibat. Kemudian kita ada kempen kemanusiaan di mana bencana alam berlaku. Jadi kita rasa bahawa kita nak bersama dengan NGO Thailand, dengan media Thailand, supaya dapat kita membuat penyelarasan, saling membantu, saling membina kekuatan sehingga kempen-kempen ini dapat kita jayakan. Kempen yang terbaru, yang terdekat kita yang terus ialah projek kemanusiaan di Kelantan, nak membina rumah, kerana 2,500 rumah hapus sama sekali. Jadi kita sedang membuat kempen untuk mengumpul dana. Adapun yang di luar, sekarang kita ada misi di Syria, sedang membantu pelarian di Syria. Kita mampu mengumpul dana lebih kurang 10 juta baht. Dan sekarang sesahabat kita ada di Syria. InsyaAllah ujung bulan 4 kita bercadang untuk masuk ke Gaza, untuk membantu keadaan di Gaza. Pesanan saya mengenai kepada seluruh umat Islam di Thailand. Mari kita ambil sekurang-kurangnya 2 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ini adalah arahan Allah kepada kita dan kita mesti hayati sungguh bahawa kita ada musuh yang lebih jelas. Kita ada
ada agenda yang sangat penting, iaitu untuk memastikan umat Islam terbela, memastikan hak umat Islam jangan ditindas. Jadi kita harus menghadapi itu. Kita elakkan khilaf yang boleh menajamkan lagi perbezaan-perbezaan yang menyebabkan kita berpecah. Demikian juga ayat inna hazihi ummatukum ummatun wahidah. Jadi seruan kepada bekerjasama, ada perbezaan tidak ada masalah. Tetapi jangan sampai kita berpecah, jangan sampai kita bermusuhan. Kerana musuh akan mengambil kesempatan di atas keadaan ini. Jadi pesanan saya yang terakhir ialah kita yakin Islamlah jawapan kepada keseluruhan masalah yang ada di dunia sekarang. Tetapi bagaimana orang bukan Islam nak yakin mengatakan Islam itu penyelesaian kalau dia lihat umat Islam sendiri tidak dapat menyelesaikan masalahnya. Baru-baru ni ada artis Cina. Artis ini dia adalah bekas model Playboy. Kemudian dia masuk Islam di Malaysia dan menjadi berita, dan dia kata keindahan Islam ni luar biasa. Saya rasa ketenangan, saya rasa sebagainya. Tapi artinya kalau mereka mau tertarik kepada keindahan Islam, kemudian dia tengok kerenah umat Islam begini, barangkali nanti akan tawar hati nak terima Islam. Jadi kita kena tunjukkan contoh dalam bersatu, dalam kerja amal, dalam pendidikan keluarga, dalam cara kita meneruskan kehidupan. Jadi pesanan saya ialah itu. Mari kita jadikan agenda menegakkan Islam sebagai agenda terpenting. Mari kita mengendalikan khilaf kita itu dengan penuh bijaksana. Ya,ครับก็เป็นการสรุปเอาประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือประเด็นแรกที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเชื่อมโยงเซลตุรหิมก็คือความเป็นพี่น้องเข้ามาแน่นอนสิ่งนี้เขารักเพราะเขามารักทุกคนนะครับอยากจะคบสมาคมกับหลายๆคนกับองค์กรกับคนทำงานนะครับประการที่2นะครับสิ่งที่เป็นแคมเปญของเขาการรณรงค์ของเขาเพื่อที่จะเรียกร้องมนุษยชาติก็คือเรียกร้องพวกเราคนทำงานนะครับให้เห็นค่าของคนที่กำลังยากลำบากก็คือด้านมนุษยธรรมนี่แหละนะครับสิ่งที่เขาไปทำที่เขาได้ลงทุนหมายถึงว่าได้แคมเปญเรื่องไปช่วยที่ซีเรีย10 ล้านบาทตอนนี้กำลังส่งไปแล้วแล้วก็มีคนของเขาอยู่ที่ซีเรียกำลังขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่นั่นนะครับช่วยเหลือกาซานะครับแล้วก็ในส่วนของการบอยคอตอะไรต่างๆพวกนี้นะแซงชั่นสินค้าที่น่าจะเป็นมาตรการที่เขามองว่าน่าจะมีผลในประเทศของเขาแล้วก็ประเทศเราก็กำลังขับเคลื่อนอยู่ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่เขานาซีฮัตสุดท้ายก็คือเรื่องความสามัคคีนี่แหละการปรองดองสามัคคีที่เขาเอาอายะในเรื่องของวะตาซิมูบิฮับลิลลาอิจามีอาเนี่ยก็ชัดเจนนะครับในการที่จะเชื่อมสายเชือกที่มั่นคงมากขึ้นนะครับอย่าแตกแยกพยายามมองประเด็นที่ศัตรูอิสลามวงนอกที่เขาคอยที่จะเอาประเด็นแบบนี้มาทิ่มแทงเรานะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะทำให้อุมมะห์เนี่ยเป็นประชาชาติเดียวกันบนพื้นฐานที่เราจะต้องช่วยเหลือกันด้านมนุษยธรรมอะไรแบบนี้นะครับเป็นการนะซัดที่ลงตัวกับการมาเยี่ยมรายการของเราวันนี้นะครับคุณบิ๊กครับก็ถือว่าอีกส่วนหนึ่งผมว่าในส่วนขององค์กรมุสลิมเราคงจะได้ประโยชน์นะครับจากการให้คำแนะนำจากการแนะนำในส่วนขององค์กรมาปินนะครับอย่างไรก็ตามแต่นะครับวันนี้เนี่ยในส่วนของรายการเราเนี่ยคงจะหมดลงแล้วนะครับก็ขอรับส่งโปรดปรานทุกท่านนะครับที่มาแนะนำวันนี้ในองค์กรหนึ่งที่จะสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นในส่วนของมุสลิมแล้วก็เป็นในส่วนของการเชื่อมโยงสู่พี่น้องหรือว่าการเข้าใจของคนในประเทศชาติด้วยไม่ว่าจะในส่วนของมาเลเซียเองหรือว่าประเทศไทยเองก็ตามแต่วันนี้คงต้องจากลาไปก่อนนะครับกับช่วงของรายการพิเศษอย่างนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พวกเขาจะถามเจ้ามุฮัมมัดว่าพวกเขาจะบริจาคสิ่งใดบ้างจงกล่าวเถิดว่าคือทรัพย์สินใดๆก็ตามที่พวกท่านบริจาคไปก็จงให้แก่ผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองและบรรดาญาติที่ใกล้ชิดและแก่บรรดาเด็กกำพร้าและบรรดาคนยากจนและผู้ที่อยู่ในการเดินทางและก็คนที่ทำความดีใดๆที่พวกท่านกระทำอยู่นั้นแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ดีขณะนี้ท่านกำลังรับชมทีวีมุสลิมไทยแลนด์24 ชั่วโมง
ผลิตโดยมูลนิธิเพื่อคุณธรรมให้ความรู้สู่คุณธรรมนำสันติสุข